สวัสดีทุกคนนะผมกลับมาพบกับผมในช่องบูฟินิกในยุคนี้เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าประเทศมหาอำนาจอย่างจีนนั้นมีการเติบโตทั้งในด้านเศรษฐกิจสัญญานุภาพทั้งด้านการทหารและเทคโนโลยีและวิถีชีวิตซึ่งวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปติดตามกับกองทัพอากาศจีนหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ากองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนซึ่งมีบุคลากรและจำนวนพลถึง 400,000 คนและมีอากาศยานมากกว่า 5,200 ลำซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูความยิ่งใหญ่ของกองทัพจีนซึ่งวันนี้เราจะไปพบกับ10เครื่องบินรบกองทัพอากาศกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนแบบที่ 1 J7 ผลิตโดยบริษัทเซิ่นหยางแอร์คราฟต์เป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมอากาศยานเฉินตูของประเทศจีนผลิตมามากถึง 1,500 ลำเมื่อ 53 ปีที่ผ่านมาแล้วจุลูกเรือได้ทั้งหมด 2 ที่นั่งความเร็วสูงสุด 2,200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานการบินสูงสุด 19 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการมากถึง 2,300 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้ 800 กิโลเมตรประเทศผู้ใช้มีมากถึง 18 ประเทศทั่วโลกปัจจุบันมีประจำการอยู่ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทั้งหมด 360 ลำและปัจจุบันค่อยๆทยอยปลดประจำการไปแล้วจุดเด่นคือเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์เจ็ตนะผมทำให้มีความเร็วสูงมากและราคาก็ถูกด้วยนะผมสำหรับเครื่อง J7 ลำนี้แบบที่ 2 J8 ผลิตโดยบริษัทเซิ่นหยางแอร์คราฟต์เมื่อ 39 ปีที่ผ่านมาจุลูกเรือได้ทั้งหมด 1 คนความเร็วสูงสุด 2.3 มัคเพดานการบินสูงสุด 21 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการ 2,150 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้ 800 กิโลเมตรประเทศผู้ใช้1เดียวเท่านั้นคือจีนแผ่นดินใหญ่และปัจจุบันมีประจำการอยู่ในกองทัพปลดปล่อยจีนทั้งหมด 96 ลำแบ่งเป็น 16 รุ่นสาเหตุที่มันมีจำนวนรุ่นเยอะขนาดนี้นะผมเนื่องจากปัญหาทางด้านวัสดุและปัญหาทางด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์และในปัจจุบันเจ้า J7 ค่อยๆทยอยปลดประจำการแล้วแบบที่ 3 J10 ผลิตโดยบริษัทกลุ่มอุตสาหกรรมเฉินตูซึ่งเป็นกลุ่มรัฐวิสาหกิจของประเทศจีนผลิตมาเมื่อ 13 ปีที่ผ่านมาจุลูกเรือได้ทั้งหมด 1-2 คนความเร็วสูงสุด 1.8 มัคเพดานการบินสูงสุด 17 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการมากถึง 3,900 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้ 1,250 กิโลเมตรปัจจุบันมีประเทศผู้ใช้หนึ่งเท่านั้นคือจีนและยังมีอีก 3 ประเทศที่มีโครงการจัดซื้อจัดหาเพิ่มเติมสำหรับเจ้า J10 แต่ก็เป็นเพียงโครงการเท่านั้นปัจจุบันประจำการอยู่ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทั้งหมด 400 ลำแบ่งเป็น 7 รุ่นและยังคงผลิตเพิ่มเติมอยู่ในสายการผลิตแบบที่ 4 J11 ผลิตโดยความร่วมมือของ 3 บริษัทหลักระหว่างประเทศรัสเซียและประเทศจีนเมื่อ 20 ปีที่ผ่านมาสำหรับการผลิตจุลูกเรือได้ทั้งหมด 1 คนความเร็วสูงสุด 2.35 มัคหรือกว่า 2,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพดานการบินสูงสุด 18 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการมากถึง 4,000 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้ 1,500 กิโลเมตรประเทศผู้ใช้1เดือนเท่านั้นคือประเทศจีน
ปัจจุบันมีประจำการอยู่ในกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนทั้งหมด300ลำและยังอยู่ในขั้นตอนผลิตอีกแบบที่ 5 J16 ผลิตโดยบริษัทอากาศยานเซินหยางแอร์ครับสำหรับการกลับมาในครั้งนี้ผลิตมาเมื่อ 7 ปีที่ผ่านมาจุดลูกเรือทั้งหมด 2 คนความเร็วสูงสุด 2 มัคเพดานการบินสูงสุด 17 กิโลเมตรระยะปฏิบัติการมากถึง 4,000 กิโลเมตรรัศมีการต่อสู้ไม่ได้บอกมานะฮะประเทศผู้ใช้หนึ่งเดียวเท่านั้นคือจีนแผ่นดินใหญ่ปัจจุบันมีประจำการอยู่ในกองทัพจีน100ลำและยังอยู่ในการผลิตเพิ่มเติมอีกแล้วความแตกต่างระหว่าง J11 กับ J16 นะผมแยกไม่ออกจริงๆนะมันเหมือนกันมากนะผมเหมือนก๊อปกันมานะผมระหว่างรูปลักษณ์ภายนอกนะผมภายในก็ยังเหมือนกันเลยนะผมนะยกเว้นแค่ปีพ.ศ. เท่านั้นเองผมที่มันแตกต่างกันนะก็จบไปแล้วนะผมสำหรับ EP ที่ 1สำหรับทั้ง5แบบนะผมทั้ง5แบบนี้ยังเป็นอยู่ในหมวดของไฟเตอร์นะผมสำหรับกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีนนั้นได้จัดหมวดเครื่องบินไว้เป็นเครื่องบินรบไฟเตอร์นะครับผมหรือเครื่องบินรบต่อสู้เนี่ยนะผมมีทั้งหมดอยู่8แบบส่วนเครื่องบินทิ้งระเบิดนะผมมีทั้งหมดอยู่2แบบโดยจะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมี10แบบนะผมส่วน EP หน้าผมก็ยังจะเป็นอีก5แบบที่เหลือนะครับผมงั้นก็ต้องกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมส่วนตัวเองวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนผมสวัสดีครับ